มาเลยครับหายามกับหนูครับวานมาดักไว้8 หลังฝนตกครับมันเกือบ6 โมงเย็นฝนตกเลยกลับบ้านครับแต่8 หลังจะเก็บมันละ2 หลังไม่ได้ครับป่าอ้อยครับตัดแล้วครับป่าอ้อยเหลือ6 หลังครับจะมีตัวหรือเปล่าจะมีรอยพี่น้องหนูเล็กหนูใหญ่ครับกลับหายโอ้โดนพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตก่อนครับโดนขาหลังแรกก็โดนแล้วครับต้อง2ครับ2ข้างรูอันนี้ก็โดนหมดเยอะพี่น้องหลังอยู่นี่อันนี้ก็โดนโอ้ตัวเท่ากันเลยน้องหนูหมดอีกแล้วหนูรุ่นโยเลยครับตัวนี้จะใหญ่กว่าใหญ่กว่าครับนี่เจอขี้ใต้พี่น้องหลังนี้หนักไปใกล้กันหลังนี่หลังบอกนะโดนทั้ง4 หลังมีอีก2 หลังของน้องครับบอกนะโดนทั้ง4 หลัง4 หลังเรียงหรือเปล่าพี่น้องไม่โดนหลังไม่โดนแล้วหนูน้อยไม่เห็นกับโพดกับมดไปเนาะเหลือ2 หลัง4 หลังตรงนี้ได้3 ตัวครับ
สองหลังเห็นรอยเป็นหนูใหญ่ครับดูลุ้นกันหลักฐานก้อนใหญ่ๆเลยครับดูรอยใหม่แล้วเก่าเลยวางไว้นี่ป่าอ้อยเขาเกี่ยวไปแล้วนี่ข้างอ้อยครับคนละป่าครับนี่ป่าอ้อยป่าใหม่ครับป่าเก่าที่ผมไปดักนั้นวานกำลังเข้าไปมีคนเข้ามาดักแล้วครับตรงกับวันเสาร์อาทิตย์หนึ่งหาหมายยากครับตรงกับเสาร์อาทิตย์หนึ่งคนเยอะครับเขาหยุดงานกันครับเขามาหาดักครับหมายหายากครับเราเจอเขามาก่อนเราก็กลับครับเอาไว้นี่สองหลังพี่น้องเห็นรอยหนูใหญ่วางใกล้ๆกันห่างกันวางโอ้น้องรอยเมื่อคืนนี่พี่น้องนี่มาโกยนี่เลยครับเศษอ้อยที่ก็ไถมาครับมีหนูอยู่นะครับพี่น้องแต่หนูเดินหนูก็เดินมั่วนะครับดูน้องกลับหายแล้วครับใช่ไหมนี่ว่ากลับหายนะกลับหายพี่น้องอุ้ยเจอแล้วพี่น้องตกใจแล้วพี่น้องวางไว้นี่ครับพี่น้องวางไว้นี่รูครับนี่รูครับรูอยู่นี่วางไว้นี่เชือกครับว่าจะกลับหายพี่น้องนี่ครับพี่น้องดูโอ้ตกใจเลยพี่น้องนี่ผมว่าแล้วหนูตัวนี้ตัวใหญ่วางมันนี่เอาตรงนี้ดูนะครับที่ผมดูตัวใหญ่คันที่สองนะผมเห็นรอยหลักฐานครับหลังที่สองครับรอยโกยครับหลังที่ไม่มาครับใกล้กันห่างกันบ้านนี่พูดนี่รอยโกยไม่รู้เป็นหนูใหญ่รอยโกยใหญ่ครับดอกนี่หลังไม่มาตามคาดครับพี่น้องสรุปเจ้าข้างนอกน่าจะยังเหลือตัวอยู่พี่น้องรอเขาโกยใหม่กันครับ
เดี๋ยวมันอยู่ข้างมาดักใหม่ครับพอฝนตกเมื่อวานนี่ตอนเย็นเดี๋ยวค่อยจะมาโกยอีกครับถ้ามีหนูโกยกินหญ้าอ่อนโกยกินอาหารครับดินชื้นๆครับนี่ครับเมื่อวานตอนเย็นผมโดนเศษมันนะครับเกลี้ยงเลยครับแต่ไม่ได้ดักครับรู้ว่าจะมีหนูมันจะรอยเก่าครับนี่ครับรอยโกยครับผมจะเอาหลักฐานให้ดูทีนี่ครับนี่พี่น้องก้อนยังใหญ่ครับเดี๋ยวลองเอาข้าวโพดวางมันข้าวโพดจริงไหมคืนนี้ผมก็โยนมันไว้เกลี้ยงในมันครับเสร็จมันเลยไม่ได้วางเลยเพราะมันไม่มีหนูนี่2 หลังเก็บมาไม่ได้ถ่ายครับ1 2 3 4 5 6 7 8 หลังครับกับหนู4 ตัวพี่น้องมันใหญ่อยู่ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับกดดิ่งแก้งเตือนก็ได้มาพี่ใหม่ครับตัวนี้โดนขาครับที่ผมไม่ถ่ายดูครับนี่ครับภาพไม่เหมาะสมครับเลยไม่ถ่ายครับขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับวันนี้สวัสดีครับ